วัสดีครับวันนี้ก็จะไปตกปลากันที่แม่น้ำน้อยจะพาลูกชายไปตกหลังจากไม่ได้ตกมาประมาณ20 กว่าปีเดี๋ยวเรารอน้าต่อยนะฮะเจ้าของเรือพาไปเดี๋ยวเราไปติดตามกันครับนี่ไต่เรือก็กำลังเอาเรือต่อพ่วงกับรถนะครับเพื่อจะไปยังจุดหมายของเราไปแล้วไม่ไล่ปล่อยไว้อย่างนี้แหละไม่เดี๋ยวมันกัดได้ไปยังน้ำตกอยู่ครับแป้งโรตีใช่ไหมโรตีสวิงมาสวิงว่ะสวิงตัวแรกมาแล้วครับสวิงไม่ฟังเลยเนี่ยเอาปลาก่อนจับดิกล้องไม่โฟกัสโดนแล้วกินแป้งโรตีทงข้าวหมดจบแล้วแต้มที่2ครับไม่โตอุ้ยไปเฉยเลยหลุดไปแล้วครับแห้วเกือบแล้วครับแต้มที่2บรรยากาศริมฝั่งดูครับเมื่อกี้หลุดไปตัวหนึ่งดูซิว่าแต้มที่2จะมาไหมโอ้ยสายไหลมีไซส์ครับมีไซส์มานั่งลงก่อนลูกไปชมโตอยู่มันดื้อ
โอ้ยลากมันน่าจะใหญ่มากเลยฮะรู้แล้วว่ามันต้องถ่ายไปคันต้องกดลงเป็นอะไรที่วุ่นวายมากเลยไปนั่งยิงมาทางนี้เรื่องอยู่หัวเข้าเลยมาแล้วดื้อไม่เอาเอ็นใครมาด้วยเอาตัดดิมีไซส์ไหมมี อัดก็เต็มแรงเลย ตัวเดียวจะติดหางหรือเปล่า บางทีมันโฉบไง โอ้ทำไมเขาเริ่มตีเข้ามาฝั่งเรา โอ้ติดไปติดปากแล้วน่ะไปเอาสวิงตักให้ต้องต่อยหน่อย เดี๋ยวตักเองก็ได้ นี่คนนักตกปลาแท้จริงเขาต้องสักเอง โอ้โห ติดปาก สยดีไม่ติดหางแล้ว ปากเต็ม ไม่ติดหางนะปากเต็ม ปาก น้ำปุ่นแล้วไม่ใหญ่ได้ไงดูดิปากเต็ม เอาไปตักเองได้ไหมอยากตัก โลเทิร์นอ่ะจริงมองดูรู้เลยผมเคยได้ไซส์นี้เลยอย่าห้องใจเย็น ตัวใหญ่มากโอ้โห ติดตะกร้อใครมาด้วยครับเนี่ยโดนตะกร้อใครไหมครับเทโพ